วันแรกที่น้องฮารุนเหยียบแผ่นดินจอร์เจียเขาไม่ได้ออกไปเดินเที่ยวที่ไหนก่อนเลยแต่ไปโรงพยาบาลครับข้อมูลชุดนี้มาจากหนังสือของทางการจอร์เจียลงวันที่ 17 สิงหาคมส่งถึงสถานทูตไทยและถึงมือครอบครัวในวันที่ 18 ก่อนที่ทางฝั่งของพี่มอสจะนำออกมาเปิดเผยผ่านสื่อเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาเดิมทีเรื่องที่เราตามกันมาคือน้องขาดการติดต่อกับที่บ้านวันที่ 13 และมาถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องพักโรงแรมกลางกรุงทบิลิซีในวันที่ 14 กรกฎาคมคราวนี้มีข้อมูลย้อนไปก่อนหน้านั้น 2 วันและเป็นข้อมูลที่มีคำว่ายาอยู่ในนั้นยาที่จนถึงนาทีนี้ยังไม่มีใครระบุได้ว่าเป็นยาอะไรเอาเนื้อในหนังสือก่อนนะครับทางการจอร์เจียแจ้งมา3เรื่องแรกน้องฮารุนเดินทางเข้าประเทศวันที่ 11 กรกฎาคมและในวันเดียวกันนั้นเองน้องเข้าไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงทบิลิซีทางโรงพยาบาลได้จ่ายยาให้แต่หนังสือไม่ได้ระบุว่าเป็นยาชนิดใดเรื่องที่2เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบข้าวของส่วนตัวของน้องทั้งหมดทั้งผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองอุปกรณ์ต่างๆเอกสารเสื้อผ้ารวมถึงยาประจำตัวผลออกมาว่าไม่พบสารพิษไม่พบยาเสพติดและไม่พบสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทและเรื่องที่3ผลชี้ขาดสาเหตุการเสียชีวิตยังต้องรอต่อไปส่วนของใช้ส่วนตัวของน้องตอนนี้ยังคืนให้ครอบครัวไม่ได้คุณผู้ชมจับจุดได้ไหมฮะประโยคที่ว่าไม่พบสารพิษในข้าวของกับประโยคที่ว่ายังคืนของให้ไม่ได้มันอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันถ้าตรวจและสะอาดหมดจุดจริงทำไมยังไม่คืนเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะขยายให้ฟังแต่ขอไล่เรียงวันเวลาก่อนจากที่รู้ตอนนี้วันที่ 11 น้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองจอร์เจียซึ่งคนไทยเข้าประเทศนี้ได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าอยู่ได้ยาวถึง1 ปีแล้ววันเดียวกันนั่นเองก็ไปโรงพยาบาลจากนั้นวันที่ 13 ช่วงบ่าย 4:40 น้องยังตอบแชทที่บ้านอยู่บอกว่ามาจอร์เจียนานแล้วยุ่งว่างแล้วจะโทรกลับแล้วก็เงียบไปก่อนถูกพบในห้องพักวันรุ่งขึ้นตรงกลางระหว่าง2วันนั้นมันคือช่องว่างที่ยังไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยนะฮะน้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการอะไรซักประวัติกันนานแค่ไหนตรวจอะไรบ้างหมอคนไหนเป็นคนตรวจแล้วยาที่จ่ายออกมาเป็นยากี่ตัวจ่ายให้กินยังไงหนังสือฉบับนี้ไม่ได้บอกสักข้อทำไมถึงไม่บอกผมมองว่ามี2เหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุดอย่างแรกคือเวชระเบียนของคนไข้เป็นข้อมูลที่กฎหมายคุ้มครองต่อให้คนไข้เสียชีวิตไปแล้วการจะดึงชื่อหมอกับใบสั่งยาออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะมันต้องผ่านการร้องขอทางคดีหรือคำสั่งเจ้าพนักงานก่อนอย่างที่2คือถ้าตอนนี้เรื่องยายังเป็นประเด็นที่ต้องพิสูจน์อยู่การเปิดชื่อหมอออกมาก่อนที่ผลจะออกเท่ากับชี้ตัวคนไปแล้วครึ่งตัวทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวตัวโรงพยาบาลเองเนี่ยเป็นเครือเอกชนที่โฆษณาตัวเองว่าผ่านการรับรองมาตรฐานโรงพยาบาลระดับสากลมีหลายสาขาในเมืองหลวงไม่ใช่คลินิกห้องแถวนะครับและจนถึงตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเอาล่ะสมมุติกันเล่นๆแต่เป็นการสมมุติที่จำเป็นถ้าผลตรวจสุดท้ายออกมาชี้ว่าน้องเสียชีวิตเพราะปฏิกิริยารุนแรงจากยาที่หมอสั่งจ่ายเรื่องจะเดินยังไงต่อคือต้องเข้าใจก่อนว่าที่จอร์เจียเรื่องแบบนี้เดินได้2ขาแรกคือขาอาญาตอนนี้คดีเปิดไว้ที่มาตรา115ซึ่งเป็นมาตราตั้งต้นที่ตำรวจเขาใช้เวลาพบคนตายแบบยังไม่รู้สาเหตุแต่ถ้าผลออกมาเป็นเรื่องยาคดีจะต้องเปลี่ยนมาตราตัวที่ตรงที่สุดคือมาตรา116ว่าด้วยการทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยประมาทโทษอยู่ราว 2-4 ปีแล้วก็จะมีหน่วยงานอีกหน่วยเข้ามาเกี่ยวคือสำนักงานกำกับกิจการทางการแพทย์และเภสัชกรรมภายใต้กระทรวงสาธารณสุขจอร์เจียหน่วยนี้เขามีอำนาจตรวจสอบสถานพยาบาลพักใบอนุญาตหรือสั่งลงโทษทางวินัยกับตัวหมอได้โดยไม่ต้องรอศาลอาญาขาที่2คือขาแพ่งครอบครัวฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ทั้งค่าเสียหายที่เป็นตัวเงินและค่าเสียหายทางจิตใจของทายาทแต่ตรงนี้แหละครับที่หนักเพราะภาระการพิสูจน์อยู่ที่ฝ่ายผู้เสียหายแปลว่าครอบครัวเป็งสุขต้องเป็นฝ่ายหาหลักฐานมาแสดงให้ศาลจอร์เจียเห็นว่าหมอคนนั้นทำต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพตรงไหนและความตายเกิดจากยาตัวนั้นจริงไม่ใช่จากโรคประจำตัวหรือเหตุอื่นคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะครอบครัวชาวบ้านที่กาฬสินธุ์จะไปตั้งเรื่องฟ้องแพทย์ในประเทศที่ห่างออกไปเกือบ 7,000 กิโลเมตรใช้ภาษาจอร์เจียในศาลต้องจ้างทนายท้องถิ่นต้องแปลเอกสารทุกใบต้องมีพยานผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์มาให้ความเห็นอายุความก็เดินอยู่ตลอดเวลาประมาณ 2-3 ปีนับจากวันที่รู้ความเสียหายแล้วรัฐไทยช่วยได้แค่ไหนตอบตรงๆคือช่วยได้ในระดับเดินเรื่องให้ไม่ใช่ฟ้องแทนไทยกับจอร์เจียไม่มีสนธิสัญญาความช่วยเหลือทางอาญาระหว่างกันโดยตรงเวลาจะขอเอกสารขอผลชันสูตรขอสำนวนต้องยื่นผ่านช่องทางการทูตตามกฎหมายร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญาแล้วอย่าลืมว่าไทยไม่มีสถานทูตตั้งอยู่ในจอร์เจียด้วยนะเขตอาณาตรงนั้นดูแลโดยสถานทูตไทยณกรุงอังการาประเทศตุรกีเจ้าหน้าที่ต้องบินข้ามประเทศไปทีหนึ่งเวลามีเรื่องซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตอนไปติดตามเรื่องน้องรอบแรก
รวมความแล้วก็คือถ้าถึงขั้นนั้นจริงทางที่พอเดินไหวที่สุดสำหรับครอบครัวไม่ใช่การฟ้องแพ่งเองตั้งแต่แรกแต่คือการดันให้คดีอาญาเดินหน้าเต็มที่ก่อนเพราะพอฝ่ายรัฐจอร์เจียเป็นคนสอบสวนเองสำนวนผลตรวจเวชระเบียนมันจะถูกดึงมากองรวมกันโดยที่ครอบครัวไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองแล้วค่อยใช้สำนวนชุดนั้นเป็นฐานไปเรียกค่าเสียหายทีหลังเท่าที่ผมดูนะฮะนี่คือเส้นทางที่สั้นที่สุดเท่าที่มีทีนี้กลับมาที่คำถามที่ผมค้างไว้ตอนต้นเรื่องของที่ยังไม่คืนตำรวจบอกว่าตรวจเข้าของแล้วไม่เจอสารประติดไม่เจอยาเสพติดแต่ก็ยังไม่คืนโทรศัพท์ไม่คืนของใช้ส่วนตัวฟังผิวๆเหมือนย้อนแย้งแต่จริงๆมันคนละเรื่องกันเลยครับการตรวจว่าบนขวดบนเสื้อผ้าในซองยามีสารเคมีอันตรายไหมนั่นคือการตรวจเนื้อวัตถุส่วนโทรศัพท์เนี่ยเขาไม่ได้ยึดไว้เพราะกลัวว่ามันมีสารพิษเขายึดไว้เพราะข้างในมันมีสิ่งที่มีค่ากว่านั้นมากในเครื่องของคนที่เดินทางคนเดียวตลอดเวลาเนี่ยมันมีเกือบทุกอย่างรูปถ่ายที่ถ่ายในห้องพักคืนสุดท้ายคลิปที่อาจถ่ายค้างไว้ประวัติการค้นหาว่าคืนนั้นค้นอะไรค้นชื่อยาหรือเปล่าค้นอาการหรือเปล่าแชทที่คุยกับใครเป็นคนสุดท้ายตำแหน่งที่เครื่องเดินทางไปในแต่ละชั่วโมงและที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่า Metadata ซึ่งเป็นข้อมูลที่ฝังอยู่กับไฟล์ภาพทุกไฟล์บอกได้ถึงวินาทีที่กดชัตเตอร์และพิกัดที่ถ่ายคุณผู้ชมครับลองคิดตามดูถ้าในเครื่องมีรูปที่ถ่ายในห้องพักแล้ว Metadata บอกว่าเวลาสุดท้ายที่มีการกดกล้องคือกี่โมงอันนั้นคือการตีกรอบเวลาการเสียชีวิตได้แม่นกว่าการดูสภาพศพเสียอีกหรือถ้ามีภาพถ่ายซองยาที่ได้จากโรงพยาบาลติดมาสักใบเดียวแค่ใบเดียวเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่ายานั้นคือยาอะไรโดยไม่ต้องรอให้โรงพยาบาลเปิดเวชระเบียนและนี่คือจุดที่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่มองข้ามเวชระเบียนของโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นเอกสารที่ฝ่ายเดียวเป็นคนเขียนโดยคนที่อาจกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาในวันหน้าแต่ข้อมูลในเครื่องของน้องมันคือของที่น้องบันทึกไว้เองตามธรรมชาติไม่มีใครไปนั่งแต่งที่หลังได้ในทางคดีของสองอย่างนี้น้ำหนักต่างกันมากและนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมของกลางถึงยังไม่ได้กลับบ้านอันนี้ต้องรอทางนั้นว่ากันนะครับอย่าเพิ่งไปสรุปแทนเจ้าหน้าที่ส่วนอีกด้านหนึ่งที่คนถามกันเยอะคือทำไมผลถึงออกช้าเหลือเกินในเมื่อของใช้ตรวจเสร็จไปตั้งนานแล้วคือการตรวจ2แบบนี้มันคนละชั้นกันเลยฮะแบบแรกคือการตรวจคัดกรองเอาไม้ป้ายบนของหยดน้ำยาหรือรันเครื่องแบบเร็วๆตอบได้แค่ว่ามีหรือไม่มีในกลุ่มสารที่กั้งค่าไว้ล่วงหน้าทำได้ไม่กี่ชั่วโมงถึงไม่กี่วันส่วนแบบที่2คือการตรวจหาสารตกค้างในเลือดและในร่างกายของคนที่เสียชีวิตแล้วอันนี้ต้องใช้เครื่องแยกสารระดับสูงที่เขาเรียกกันว่า GCMS กับเครื่องในตระกูลเดียวกันต้องเตรียมตัวอย่างต้องสอบเทียบเครื่องต้องมีสารมาตรฐานของยาแต่ละตัวมาเทียบแล้วต้องมีคนอ่านผลอีกว่าระดับที่เจอมันสูงพอจะทำให้ตายไหมบวกกับคิวงานในห้องแลบที่มีศพรายอื่นรออยู่ด้วยรวมๆกันเลยกินเวลา 4-8 สัปดาห์เป็นเรื่องปกติพูดง่ายๆก็คือผลมันไม่ได้ออกมาเป็นก้อนเดียวฮะมันทยอยออกทีละส่วนไหนเสร็จก่อนก็แถลงก่อนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมข่าวเรื่องนี้ถึงมาเป็นหยดแบบนี้มาตลอดเดือนผลผ่าตัดสภาพร่างกายมาก่อนมรณบัตรมาทีหลังเรื่องโรงพยาบาลเพิ่งมาอาทิตย์นี้ส่วนตัวชี้ขาดจริงๆยังอยู่ในเครื่องยังไม่ออกมาถ้านับจากวันที่พาน้องกลับเมืองไทยตอนนี้เดินมา2 สัปดาห์กว่าแล้วก็แปลว่าเราอยู่ในกรอบที่ผลชุดสำคัญกำลังจะทยอยออกพอดีเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้เพราะมันใกล้ตัวคุณผู้ชมมากกว่าที่คิดจอร์เจียเป็นประเทศที่คนไทยไปกันเยอะขึ้นมากในช่วงหลังเหตุผลง่ายมากคือไม่ต้องขอวีซ่าและอยู่ได้ยาวถึง1 ปีค่าครองชีพก็ถูกที่เที่ยวก็สวยแต่สิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันคือระบบสาธารณสุขที่นั่นร้านขายยาที่โน่นเปิดถี่มากหลายร้านเปิด24 ชั่วโมงและยาหลายชนิดที่บ้านเราต้องมีใบสั่งแพทย์ที่นั่นซื้อได้ง่ายกว่าเยอะฟังดูสะดวกดีแต่ความสะดวกแบบนี้มันมาพร้อมความเสี่ยงเสมอโดยเฉพาะกับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองแพ้ยาอะไรหรือกินยาอื่นอยู่แล้วโดยไม่รู้ว่ามันตีกันแล้วยังมีกำแพงภาษาอีกชั้นหนึ่งภาษาราชการที่นั่นคือภาษาจอร์เจียคนรุ่นเก่าพูดรัสเซียส่วนภาษาอังกฤษใช้ได้เฉพาะบางที่ลองนึกภาพเวลาเราไม่สบายในต่างแดนต้องอธิบายอาการตัวเองให้หมอฟังผ่านแอปแปลภาษาต้องบอกว่าเคยแพ้ยาตัวไหนเคยผ่าตัดอะไรมาสิ่งที่หายไปในการแปลแต่ละครั้งเนี่ยบางทีมันคือข้อมูลที่ชี้เป็นชี้ตายเลยนะฮะผมเลยอยากฝาก3 อย่างสั้นๆ 1. เวลาไปต่างประเทศพกกระดาษแผ่นเดียวติดกระเป๋าไว้เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าเราเป็นโรคอะไรกินยาอะไรอยู่แพ้ยาอะไรและให้ติดต่อใครที่เมืองไทย 2. เวลาหมอต่างประเทศจ่ายยาอะไรมาถ่ายรูปซองยาและใบสั่งยาเก็บไว้ทุกครั้งแล้วส่งเข้าแชทครอบครัวสักคนอันนี้ใช้เวลา3 วินาทีแต่วันที่เกิดเรื่องมันคือหลักฐานชิ้นเดียวที่คนที่บ้านจะมีและ 3. จำเบอร์นี้ไว้ครับ0เป็นสายด่วนกรมการกงสุลรับตลอด24 ชั่วโมงคนไทยมีปัญหาที่ไหนในโลกโทรเบอร์นี้ได้ก่อนเสมอ
ตอนนี้ในมือครอบครัวเป็งสุขมีมรณบัตรที่ไม่ได้บอกสาเหตุ มีหนังสือที่บอกว่าลูกหลานเข้าไปหาหมอได้ยามาก่อนตาย3 วัน แต่ไม่บอกว่ายาอะไร และมีข้าวของน้องที่ยังอยู่ในมือเจ้าหน้าที่ที่อีกซีกโลกคำถามเดียวที่เขารอมาตั้งแต่ต้นก็ยังเป็นคำถามเดิม คือน้องตายเพราะอะไร ถ้าผลชุดสุดท้ายออกมาแล้วยังไม่มีใครตอบคำถามข้อนี้ให้ครอบครัวได้ตรงๆนั่นแหละครับคือคำตอบอีกแบบหนึ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเอง